อนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่เรียบร้อยดูสิมึงสิแก้สักแค่ไหนมันก็จะได้วัดหรือจะได้จมมาอยู่อุ้ยอย่างนี้เดียวก็รู้เลยเนี่ยได้มาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มันแล้วนะครับ